สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลค่ะพุดดิ้งเนื้อนุ่มๆเด้งๆหอมคาราเมลทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะใครชอบทานพุดดิ้งก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะส่วนผสมและปริมาณก็จะมีดังนี้ค่ะนอกจากนี้ก็จะเขียนไว้ในคำอธิบายและรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะทำคาราเมลก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในหม้อนะคะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะจากนั้นก็นำไปตั้งไฟนะคะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะแล้วก็ตั้งจนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะแล้วก็มีสีน้ำตาลในขั้นตอนนี้ให้ระวังนะคะอย่าให้น้ำตาลไหม้จนเป็นสีเข้มเกินไปไม่งั้นคาราเมลจะขมค่ะจากนั้นนำคาราเมลมาใส่ในถ้วยพุดดิ้งค่ะสูตรนี้จะได้ประมาณ 4-5 ถ้วยนะคะจะใช้ถ้วยขนาด 140 ml ค่ะเสร็จแล้วก็พักคาราเมลไว้ให้แข็งตัวค่ะไม่ต้องนำไปแช่ตู้เย็นนะคะทิ้งไว้สักพักเขาก็จะแข็งตัวเองค่ะต่อไปเรามาทำส่วนของคัสตาร์ดค่ะใช้ไข่แดง2ฟองนะคะแล้วก็ไข่เต็มฟอง2ฟองค่ะจะใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเบอร์2ก็สามารถใช้เป็นเบอร์อื่นได้ค่ะจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือนะคะคนไข่ให้เข้ากันค่ะแล้วก็พักทิ้งไว้ต่อไปค่ะนำนมสดเทใส่ในหม้อค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็นำไปตั้งไฟด้วยไฟอ่อนนะคะตั้งไฟแค่พอให้ร้อนนะคะไม่ต้องเดือดค่ะพอร้อนแล้วเราก็จะนำไปใส่ในไข่ค่ะเทส่วนผสมของนมลงไปในไข่นะคะแล้วก็คนไปด้วยค่ะพอใส่นมหมดแล้วนะคะก็คนต่อให้เข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะเพื่อเพิ่มความหอมนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนผสมนี้ค่ะไปกรองนะคะเพื่อให้ได้คัสตาร์ดที่มีความใสและก็เนียนค่ะจากนั้นก็นำคัสตาร์ดไปเทใส่ถ้วยค่ะเทใส่ถ้วยที่เราใส่คาราเมลไว้นะคะเทคัสตาร์ดลงไปในถ้วยแต่ละถ้วยในปริมาณเกือบเต็มนะคะอย่าใส่ให้เต็มพอดีค่ะเนื่องจากเวลาเคลื่อนย้ายอาจจะหกได้นะคะจากนั้นค่ะให้เราใส่น้ำร้อนลงไปในถาดนะคะโดยให้น้ำร้อนอยู่ในปริมาณที่สูงประมาณ1เซนของถ้วยคัสตาร์ดค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ150องศานะคะจะใช้ไฟบนล่างค่ะใช้เวลา50นาทีค่ะโดยวางไว้ชั้นล่างสุดของเตานะคะจากนั้นพอครบเวลาแล้วนะคะก็นำคัสตาร์ดออกมาค่ะนำถ้วยคัสตาร์ดแต่ละถ้วยออกจากถาดน้ำนะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะพอพักไว้เย็นแล้วนะคะก็ให้นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย4ชั่วโมงค่ะครบ4ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะนำพุดดิ้งออกมาจากตู้เย็นนะคะแล้วก็พักให้คลายเย็นสักพักค่ะแล้วก็บีบที่ถ้วยแบบนี้นะคะเขาก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะออกมาหน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากเลยนะคะพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลนุ่มๆเด้งๆแบบนี้น่าทานมากเลยนะคะสูตรนี้ไม่หวานมากนะคะถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับที่น้ำตาลดูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ